สวัสดีครับคลิปนี้เป็นรีวิวไมโครโฟนแบบคอนเดนเซอร์นะครับตัวนี้ก็เป็นไมโครโฟนที่ราคาถูกมากราคาอยู่ที่149 บาทนะครับผมเห็นวางขายใน TikTok นะก็เลยถือโอกาสมารีวิวให้ชมนะครับตัวนี้ก็สั่งมาใช้เองกะว่าจะเอามาลองนะครับผมลองกับเครื่องเสียงใช้ได้ดีนะครับตามราคาเสียงถือว่านุ่มดีนะครับแต่ก็สามารถใช้ได้กับเครื่องเสียงพวกลำโพงที่มีช่องเสียบไมโครโฟนที่เป็นแจ็ค3.5 มิลนะครับตัวนี้เท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะใช้งานกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้เช่นมือถือแท็บเล็ตนะครับผมลองใช้แล้วเหมือนไม่ดีเทคนะก็เข้าใจว่าน่าจะออกแบบมาให้เป็นการรับเสียงเข้าห้องดนตรีห้องสตูดิโออะไรประมาณนี้กับเครื่องเสียงเครื่องใหญ่ๆนะครับไมโครโฟนตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ที่เป็นขาตั้งนะครับแล้วก็มีตัวไมโครโฟนซึ่งเป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับแล้วก็มีไดอะแฟรมอยู่ด้านในนะครับเป็นคอนเดนเซอร์นะแล้วก็ด้านหน้าจะมีแผ่นกรองคลื่นกระแทกนะครับตัวนี้มาให้จากนั้นก็มีแจ็คตัวแจ็คก็จะเป็นแจ็คที่เสียบไมโครโฟนแบบคอนเดนเซอร์สมัยก่อนนะครับซึ่งคิดว่าตรงนี้สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นแจ็คใหญ่ได้สายใหญ่ได้นะครับก็สามารถที่จะเอามารับเสียงแบบตั้งเล่ากรณีที่เป็นผู้ประกาศอะไรแบบนี้ก็คิดว่าน่าจะได้นะครับด้วยราคาเท่านี้ถือว่าถูกมากๆราคาอยู่ที่แค่เพียง149 บาทนะครับหลังจากที่ลดแล้วนะครับถือโอกาสเอามาเล่าให้ฟังก็แล้วกันผมอยากจะเอามาใช้กับมือถือก็ใช้ไม่ได้นะครับผมลองพยายามแล้วใช้อะแดปเตอร์แปลงก็แล้วนะครับใช้กับมือถือ Android ก็ดูเหมือนไม่ดีเทคนะเทียบกันแล้วเสียงไม่เข้ามือถือนะครับก็ถือว่าเอามาเล่าให้ฟังก็แล้วกันนะครับตัวนี้ก็เขาบอกว่าเป็น Tune in your sound นะครับแล้วก็สามารถที่จะให้ Studio Quality Low Mass Diaphragm ก็คือเป็นเสียงที่สามารถรับเสียงได้ช่องเสียงกว้างนะครับ Dynamic Range 130 decibel ก็เป็นไมโครโฟนแบบรุ่นสมัยก่อนนั่นเองนะครับเขาบอกว่าเสียงก็นุ่มดีผมทดสอบแล้วก็ยังไม่เห็นความแตกต่างเท่าไหร่นะครับเหมือนไมโครโฟนปกติทั่วไปนั่นเองนะครับหลายท่านถ้าเกิดว่าอัดกับมือถือก็ใช้ไมโครโฟนไร้สายก็น่าจะดีกว่านะครับตัวนี้เหมาะกับเครื่องเสียงเหมาะกับผู้ประกาศที่มีระบบเสียงเครื่องเสียงเครื่องใหญ่ๆในห้องสตูดิโอแล้วก็ในสำนักงานอะไรแบบนี้ก็น่าจะเหมาะนะครับโดยส่วนตัวแล้วคิดว่าน่าจะเหมาะกับคนที่เป็นผู้ประกาศหรือคนที่ไลฟ์สดหรือพอดแคสต์นะครับกับเครื่องเสียงใหญ่ๆหรือกับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะอะไรประมาณนี้นะครับก็เอามารีวิวชมนะตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างทำออกมาได้สวยและครบมากๆนะครับแต่ก็มีข้อจำกัดอยู่บางอย่างท่านใดที่สนใจหรือกำลังมองหาตัวนี้ก็ถือว่าถูกมากถือว่าคุ้มราคานะกับสินค้า OEM แล้วได้ราคานี้เป็นสินค้ามาในนามบาซิเกะนะครับก็เอาสินค้ามารีวิวชมพร้อมกับข้อจำกัดแล้วก็เงื่อนไขต่างๆในการซื้อใช้งานนะครับ